ายโลดอก หอครับเพื่อน มาได้มันที่เมา โอ้เมี่ยงกันนะ นั่นแหละโดนปิกอ่ะยวนนะไปวิ่งมาจะเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวไปถึงปุ๊บทุกอย่างต้องอาบน้ำก่อนอ่ะ เดี๋ยวห้องนะ